ซูสีไทเฮาสตรีที่ทำให้ประวัติศาสตร์ของจีนต้องพลิกผันพระนางที่ทรงอยู่เบื้องหลังบัลลังก์มังกรมากว่า47 ปีตลอดช่วงเวลาเหล่านั้นพระนางทรงเจออะไรมาบ้างทุกข์สุขแค่ไหนมาย้อนรอยประวัติศาสตร์ไปพร้อมๆกันค่ะซูสีไทเฮาเล่าด้วยพิจิ EP ที่ 1อันว่าเรื่องเล่าทางประวัติศาสตร์นั้นนะคะคือการนำเอาเรื่องราวและสถานการณ์ณช่วงใดช่วงหนึ่งในอดีตมาบอกเล่าเรียงร้อยภาษาเป็นเรื่องราวซึ่งล้วนเกิดขึ้นจากทัศนคติและค่านิยมทางสังคมที่เปลี่ยนไปตามวันเวลาหลังจากนั้นอีกทั้งยังเล่าผ่านมุมมองของผู้คนหลากหลายส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นดังนั้นผู้เล่าจึงหวังจากใจเป็นอย่างยิ่งว่าเหล่าสหายผู้ฟังจะรับรู้ถึงความเป็นไปด้วยหัวใจของวิจารณญาณและความเที่ยงธรรมณแผ่นดินจีนในรัชสมัยของพระเจ้าเตากวงมีคำร่ำลือกันว่าหากมีสตรีแซ่เย่เหอนาลาขึ้นเป็นใหญ่เมื่อไหร่เมื่อนั้นราชวงศ์ต้าชิงจะถึงคราววิบัติและแผ่นดินจีนจะไม่มีความสงบไปอีกหลาย10 ปีเมื่อเสียนเฟิงฮ่องเต้ขึ้นครองราชสมบัตินั้นแทนที่พระองค์จะปราบปลื้มกับฐานันดรที่อยู่เหนือคนทั้งแผ่นดินหากกลายเป็นว่าทรงหนักพระทัยอย่างยิ่งเพราะอาณาจักรต้าชิงของพระองค์นั้นถูกสงครามฝิ่นถล่มท้องพระคลังว่างเปล่าเพราะเสด็จปู่คือเฉียนหลงฮ่องเต้ใช้จ่ายเงินในการสงครามไปหมดแถมยังต้องเสียค่าปฏิกรรมสงครามตามสนธิสัญญาหนานกิงด้วยนี่ยังไม่รวมถึงปัญหานานาประการที่รอคอยให้กษัตริย์ยื่นมือไปแก้ไขแต่ถึงบ้านเมืองจะระสำระสายเพียงใดการคัดเลือกนางสนมเพื่อเข้าไปสนองเบื้องยุคลบาทก็ยังคงเป็นไปตามปกติกองทัพต้าชิงนั้นแบ่งเป็น8 ทัพหรือว่า8 ธงสนมนางในสมัยราชวงศ์ชิงจึงจำต้องเลือกสรรจากธิดาของตระกูล8 ธงที่มีอายุตั้งแต่13 ถึง 17 ปีเย่เหอนาลาอี้หลันหรือที่ใครๆเรียกนางว่าหลันเป็นบุตรของขุนนางระดับท้ายๆของพวก8 ธงหลังจากพ่อตายชีวิตของนางก็ยิ่งลำบากขึ้นกว่าเก่าต้องหาเงินเลี้ยงดูมารดาและน้องสาวโดยการเป็น4 เหนียงซึ่งก็คล้ายๆกับนางรำในคณะปาหีนั่นเองปีที่นางถูกคัดเลือกให้เข้ารอบสุดท้ายก่อนจะได้เป็นสนมฮ่องเต้ตัวจริงนั้นหลันอายุได้17 ปีพอดีในครั้งนั้นหญิงสาวที่เข้ารับการคัดเลือกมีถึง140 คนมองแล้วละลานตาไปหมดแม้ว่าหลันจะไม่ใช่หญิงที่งดงามจนใครเห็นต้องตกตะลึงแต่ใบหน้าอันหมดจดผิวพรรณเนียนขาวสะอาดประกอบกับบุคลิกอันโดดเด่นดุจมังกรในฝูงหงส์ทำให้นางได้รับการคัดเลือกในอันดับต้นๆเมื่อคราวที่บิดาของหลันเสียชีวิตลงนั้นบ้านของนางไม่ได้ร่ำรวยเงินทองมารดาก็เอาแต่ร่ำให้ปิ่มจะขาดใจมีเพียงหลันเท่านั้นที่เป็นธุระเจียดเงินทองไปหาซื้อโลงมาใส่ศพบิดาเส้นไหว้ตามมีตามเกิดทั่วไม่มีใครในเมืองมาเคารพศพเลยการครั้งนั้นหลันเจ็บแค้นถึงขนาดว่าคุกเข่าเอาหน้าโขกกับพื้นศิลาหน้าโลงศพและประกาศว่าข้าพเจ้าขอสาบานต่อหน้าศพบิดาว่าในชาตินี้ข้าพเจ้าจะต้องมีอำนาจวาสนาและทรัพย์สมบัติให้มากกว่าคนทั้งปวงให้จงได้ด้วยเวลามีชื่อเสียงและทรัพย์สินมีแต่คนมารุมล้อมยามตายผู้คนก็มาเคารพศพการที่นางได้รับเลือกเป็นสนมของฮ่องเต้ก็เท่ากับว่าก้าวแรกของสิ่งที่นางมุ่งหวังไว้ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วเมื่อรู้ว่าได้รับเลือกเข้าวังเป็นที่แน่นอนหลันก็รีบนำข่าวไปบอกมารดาพร้อมกับเตรียมข้าวของที่จะเอาไปใช้ในวังมารดาได้เลือกเสื้อผ้าอย่างดีมาให้แต่หลันไม่ได้สนใจเท่าไหร่นักกลับเลือกแต่ตำราของบิดาอันว่าด้วยการปกครองนับ10 เล่มบรรจุใส่หีบไปฝ่ายมารดาไม่เห็นดังนั้นจึงถามด้วยความสงสัยว่าผู้อื่นใดที่ได้เข้าวังนั้น
ล้วนชอบแต่เลือกสรรเครื่องประดับต่างๆเพื่อเอาไปตกแต่งไม่ให้น้อยหน้าผู้อื่นเหตุใดตัวเจ้าถึงฝักใฝ่อยู่กับการเลือกหนังสือหลันได้ฟังดังนั้นก็ยิ้มแล้วตอบไปว่าหนังสือเหล่านี้ล้วนแต่เป็นตำราพิชัยยุทธว่าด้วยการปกครองบ้านเมืองปกครองคนรู้วิธีที่จะมัดใจผู้อื่นหนังสือพวกนี้มีค่ายิ่งกว่าเครื่องประดับและเงินทองเพราะอันความรู้นั้นคือเครื่องประดับปัญญาผู้ใดมีปัญญาก็จะได้ครองแผ่นดินไม่ว่าจะเป็นสตรีหรือว่าบุรุษข้าพเจ้าจึงเลือกที่จะเสาะหาเครื่องประดับปัญญามากกว่าเครื่องประดับร่างกายมารดาได้ฟังวาจาที่ดูเป็นผู้ใหญ่และมีเหตุผลเกินตัวนั้นก็ถอนใจได้คิดว่าลูกสาวพูดจาเพ้อเจ้อเพราะแผ่นดินจีนในยุคสมัยนั้นอย่าว่าแต่สตรีจะได้ครองแผ่นดินเลยแม้แต่สตรีที่จะได้เป็นขุนนางฟ้าถล่มลงมาก็ยังเป็นไปได้มากกว่าเมื่อครบกำหนดแล้วก็มีเกี้ยวหลวงจากในวังพร้อมด้วยขันทีและนางกำนันมารับหลันเเพื่อเดินทางเข้าสู่วังหลวงชีวิตในวังกับชีวิตที่บ้านต่างกันลิบลับทั้งธรรมเนียมประเพณีต่างๆอาศัยที่หลันเป็นคนเฉลียวฉลาดสิ่งไหนที่นางไม่รู้นางก็ฝากเนื้อฝากตัวกับพ่อบ้านและบ่าวชายหญิงให้ช่วยสอนให้ที่สำคัญนางยังผูกใจเสี่ยวอันจือหนึ่งในขันทีของฮ่องเต้ไว้ด้วยความหลักแหลมไม่ว่าจะเป็นของกำนันซึ่งคือหยกล้ำค่าชิ้นเดียวที่นางติดตัวมากับคำมั่นสัญญาที่ว่าเมื่อวันหนึ่งนางได้เอื้อมถึงดวงดาวแล้วเสี่ยวอันจือก็จะได้เป็นใหญ่ด้วยเช่นกันเมื่อหลันเข้าไปอยู่ในวังนั้นเสียงเฟิงฮ่องเต้เพิ่งครองราชย์ได้3 ปีนางพำนักอยู่ในวังได้8 เดือนเสียงเฟิงฮ่องเต้ก็เสด็จแปลพระราชฐานไปประทับณพระราชวังฤดูร้อนนอกกรุงปักกิ่งณที่แห่งนั้นมีทิวทัศน์สวยงามทั้งทะเลสาบและสวนดอกไม้นานาพันธุ์และตำหนักน้อยใหญ่นับร้อยหลันก็ได้ตามเสด็จด้วยโดยพักอยู่ที่ตำหนักซึ่งเรียกว่าตำหนักต้นรักรอบๆตำหนักนั้นเต็มไปด้วยต้นรักและสวนต้นท้อในเวลา8 เดือนที่ผ่านมานี้หลันยังไม่เคยได้เข้าเฝ้าฮ่องเต้เลยสักครั้งเนื่องเพราะกุ้ยเหยินหรือนางสนมนั้นมีอยู่เป็น100 คนแต่ที่พระราชวังฤดูร้อนนี่เองที่เสี่ยวอันจือขันทีคนสนิทใกล้ชิดของหลันได้วางแผนให้นางเข้าเฝ้าฮ่องเต้ได้เป็นครั้งแรกภายในศาลารับลมร้อนในสวนดอกท้อยามบ่ายนั่นเองหลันซึ่งแต่งกายด้วยอาภรณ์งดงามหากผัดแป้งแต่งหน้าแต่พอควรและเห็นความนูนเนียนผุดผ่องของผิวหน้าวัยสาวได้เข้าเฝ้าถวายพระพรเสียนเฟิงโดยท่าทีอ่อนน้อมหากแต่ว่าสง่างามเย่เหอนาลาอี้หลันขอถวายพระพรเพคะขอจงทรงพระเจริญยิ่งยืนนานเพคะลุกขึ้นเสียงเฟิงประคองให้นางลุกขึ้นได้กลิ่นหอมโรยรินจากตัวนางพอให้ชื่นใจชื่อหลันหรือแปลว่ากล้วยไม้ราชนีแห่งบุปผานี่เองขอบพระทัยเพคะนางพูดด้วยน้ำเสียงนบนอบดวงตาคู่นั้นส่องประกายเจิดจ้าดังริ้วแดดที่กระทบกับใบของต้นทองเจ้าเกิดปีไหนเต้ากวงปีที่15วันที่10 เดือน10เพคะจำง่ายดีนี่วันที่10 เดือน10ที่จำง่ายเพราะพอเกิดมากองทัพอังกฤษก็บุกเข้ายึดหวงปู่สำเร็จปีถัดมาหูหนันก็เกิดกบฏเผ่าย้าวเพคะนางตอบอย่างฉาดฉานรู้เรื่องเหล่านี้ได้อย่างไรเสียนเฟิงถามอย่างแปลกพระทัยเพราะสตรีน้อยคนนักที่จะสนใจเกี่ยวกับเรื่องงานบ้านงานเมืองฟังผู้ใหญ่เล่ามาเพคะงั้นเหรอเจ้ามาอยู่ในวังนี่เคยชินแล้วหรือยังไม่เพคะวังหลวงเป็นที่ประทับของฮ่องเต้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ก็เลยยังไม่ชินเพคะ
แถมยังไม่เคยเข้าเฝ้าพระองค์อีกก็เลยสับสนว้าวุ่นบ้างเพคะ ตอนนี้เจ้าก็ได้เข้าเฝ้าแล้วนี่เสียงเฟิงตรัสอย่างสุขพระทัยนานๆครั้งเราที่จะได้โต้ตอบกับเพศตรงข้ามอย่างสบายพระทัยเช่นนี้ตลอด20 ปีที่พระองค์อยู่ในราชวงศ์มีแต่คนนอบเอาอกเอาใจหาได้มีคนที่กล้าตอบโต้ถ้อยคำอย่างเพลิดเพลินเช่นนี้ไม่เป็นพระมหากรุณาธิคุณไปค่ะหม่อมฉันจะจดจำมันนี้เป็นจนตลอดชีวิต พูดได้ดีพูดได้ดีเจ้านี่ไม่เหมือนคนอื่นเลยนะเสียนเฟิงยื่นหัดไปแตะที่แก้มของนางด้วยความรู้สึกพอพระทัยผมก็งามราวเส้นไหมตาสุกใสดังเช่นตากวางทรงจับ2 มือของหลันขึ้นมากุมไว้มือก็ช่างนุ่มนักมือคู่นี้ทำแต่งานหนักเพคะหลันต่อไปหน้าก้มต่ำแก้มทั้งคู่เป็นสีแดงด้วยความเขินอายเป็นไปได้อย่างไรกันวัยเด็กยากไร้ย่อมเคยคุ้นกับงานต่ำต้อยเพคะอ๋อคำสอนของคงจื้อวัยเด็กยากไร้ย่อมเคยคุ้นงานต่ำต้อย เสด็จพ่อเคยสอนข้าเจ้าไปเรียนมาจากไหนที่เจียงหนันเพคะหม่อมฉันเคยตามพ่อลงใต้เคยอยู่เจิ้นเจียงโอ้โหถูกพวกผมยาวยึดไปหมดแล้วนี่เสียนเฟิงตรัสด้วยน้ำเสียงขุ่นข้องเมื่อรำพึงถึงดินแดนซึ่งบัดนี้ไม่ใช่ของจีนอีกต่อไปแล้วฝ่าบาทเพคะหลันรู้ว่าอารมณ์ของเสียนเฟิงกำลังขุ่นมัวจึงสุดตัวลงกราบบังคมทูลทันทีด้วยความหลักแหลมว่าจินซีฮ่องเต้ถังเกาจงองค์เฉียนหลงองค์คังซีฮ่องเต้สิ่งที่ทุกพระองค์ทำได้ฝ่าบาทก็ย่อมทำได้เช่นกันเพคะราชวงศ์ต้าชิงจะต้องรุ่งเรืองอีกครั้งฝ่าบาททรงหนุ่มแน่นมีพระปรีชาสามารถทรงสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ได้แน่นอนเพคะคำพูดของหลันดังน้ำทิพย์ที่ราดรถกองไฟที่ลุกโชนในใจของเสียนเฟิงให้ดับลงเจ้าคิดอย่างนั้นจริงๆหรือนี่เป็นมุมที่เหมือนหม่อมฉันมองฝ่าบาทเพคะจากเบื้องต่ำที่หลันสุดตัวลงกราบทูลอยู่นั้นเสียนเฟิงคือสิ่งที่อยู่สูงส่งยิ่งนักนั่นคือเหตุการณ์วันแรกที่หลันได้เข้าเฝ้าและด้วยความฉลาดเฉลียวหลักแหลมของนางตั้งแต่นั้นมาจึงเป็นที่รู้กันทั่วพระราชวังว่าหลันคือสนมคนที่ฮ่องเต้ทรงโปรดปรานมากที่สุดดูจะมากกว่าจิ้งสนมเอกของฮ่องเต้ที่เข้าเฝ้าถวายตัวก่อนหน้าซึ่งเป็นบุตรขุนนางผู้ใหญ่และฮองไทเฮาทรงโปรดจิ้งจึงทรงยุฮ่องเต้ให้ตั้งเป็นสนมเอกเสียด้วยซ้ำยามนี้ดูเหมือนลมหายใจเข้าออกของฮ่องเต้จะเป็นเย่เหอนาลาอี้หลันนางที่มีนามซึ่งแปลว่ากล้วยไม้ราชินีแห่งดอกไม้ที่งามเหนือดอกไม้ทั้งปวงอันว่าด้วยบุรุษแล้วไม่ว่าจะเป็นฮ่องเต้หรือสามัญชนล้วนอยากได้ผู้หญิงเคียงข้างที่รู้ใจเป็นเพื่อนร่วมทุกข์ร่วมสุขคอยให้คำปรึกษาต่างๆเป็นคนที่คอยเติมไฟแห่งความเชื่อมั่นให้ในยามที่อ่อนล้าเป็นผ้าห่มยามที่เหน็บหนาวเป็นดั่งสายลมยามที่จิตใจร้อนรุ่มสำหรับเสียนเฟิงฮ่องเต้แล้วเย่เหอนาลาอี้หลันคือสตรีคนเดียวที่เป็นเช่นนั้น